ลองจินตนาการภาพตามนี้นะครับด้านหนึ่งเนี่ยคือกลิ่นหอมขมที่แบบแสนจะละเอียดอ่อนของกาแฟอาราบิก้าคั่วใหม่อือหือกลิ่นหอมๆจากยอดเขาเลยใช่ไหมคะๆใช่ครับเป็นกลิ่นที่ลอยมาจากไร่เกษตรกรรมอันเงียบสงบบนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยสายหมอกยามเช้าเลยแต่ว่าพอเราตัดภาพไปอีกด้านหนึ่งเรากลับได้ยินเสียงคำรามของแบบเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ อ่าฮะเป็นฝั่งอุตสาหกรรมหนักเลย ถูกต้องครับ เป็นอุตสาหกรรมการทำเหมืองแร่หายากที่เย็นเยียบ แล้วก็เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ คือสองภาพนี้ดูเหมือนจะอยู่กันคนละจักรวาลเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะฟังดูขัดแย้งกันสุดๆเลยแต่เชื่อไหมครับว่าสองสิ่งที่ดูแตกต่างกันคนละขั้วนี้เนี่ยกำลังถูกจับคู่กันอย่างแนบเนียนมาก แล้วมันกำลังกลายมาเป็นเครื่องยนต์คู่ที่ทรงพลังที่สุดในการขับเคลื่อนอธิปไตยทางเศรษฐกิจของประเทศลาวครับ ว้าวน่าสนใจมากค่ะครับผมสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ เราจะมาถอดรหัสข้อมูลจากบทวิเคราะห์เชิงเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ชาติกันครับภารกิจหลักของเราก็คือมาดูกันว่าประเทศที่เคยถูกจำกัดด้วยคำว่า landlock หรือไม่มีทางออกสู่ทะเลกำลังพลิกเกมเพื่อก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจหรือ landlink ที่พึ่งเราตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างไรคือต้องบอกว่านี่เป็นโมเดลการพลิกโฉมประเทศที่น่าจับตามองมากในยุคนี้เลยล่ะค่ะอือหือมันก้าวกระโดดเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะเพราะเรากำลังพูดถึงการกระโดดข้ามขั้นจากเศรษฐกิจที่พึ่งพาแค่ความอดทนของการทำเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมไปสู่การเป็นผู้เล่นหลักที่ตอบสนองความต้องการด้านเทคโนโลยีระดับโลกเลยนะคะซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศเพื่อนบ้านที่เราเอามาเล่าเฉยแน่นอนค่ะแต่มันคือกรณีศึกษาชิ้นเอกเลยของการเอาวิกฤตแล้วก็ข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์มาบิดให้กลายเป็นข้อได้เปรียบซึ่งบทเรียนนี้มีค่ามากสำหรับคนที่สนใจเรื่องยุทธศาสตร์ในยุคโลกเดือดแบบนี้ค่ะๆเอาล่ะงั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันทีละส่วนเลยดีกว่าครับถ้าเราจะปูพื้นฐานกันก่อน เรามาเริ่มสำรวจความมั่งคั่งบนผิวดินกันก่อนเลยดีกว่า สิ่งที่เรียกว่าพลังละมุนหรือซอฟต์พาวเวอร์ทางการเกษตรเนี่ยศูนย์กลางของเรื่องนี้มันอยู่ที่ราบสูงบริเวณใช่ไหมครับใช่เลยค่ะที่ราบสูงโบลาเวนนี่ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยคือสภาพแวดล้อมตรงนั้นมันมีอะไรพิเศษนักหนาครับทำไมจู่ๆจึงกลายมาเป็นไพ่ตายทางเศรษฐกิจได้ขนาดนี้ลองจินตนาการถึงพื้นที่ที่มีดินภูเขาไฟนะคะคือเป็นดินที่เป็นเอกลักษณ์มากอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุแบบอัดแน่นเลยค่ะอ่ะฮะดินภูเขาไฟใช่ค่ะแล้วพื้นที่ตรงนั้นดันมีความสูงแล้วก็มีสภาพอากาศที่เย็นปกคลุมด้วยหมอกหนาแทบจะตลอดทั้งปีเลยสภาพภูมิศาสตร์แบบนี้แหละค่ะคือสูตรสำเร็จทางธรรมชาติที่มันเรียนแบบกันไม่ได้ง่ายอ๋อคือปลูกที่อื่นก็ไม่ได้รสชาติแบบนี้ๆถูกต้องค่ะมันสร้างสภาวะที่สมบูรณ์แบบอย่างยิ่งสำหรับการปลูกกาแฟอาราบิก้าออร์แกนิกคุณภาพสูงผลผลิตที่ได้ออกมามันจึงไม่ใช่แค่แบบพืชผลทางการเกษตรทั่วๆไปที่เอาไปขายแข่งราคากันนะคะ อือฮึ แต่มันถูกยกระดับให้กลายเป็นสินค้าพรีเมียมที่ส่งออกไปทั่วโลก โดยเฉพาะตลาดที่ยินดีจ่ายในราคาที่สูงมากๆค่ะ เอาล่ะ เรามาแยกย่อยเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ คือจุดที่น่าสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงที่รูปแบบการจัดการของพวกเขาด้วย คือในอดีตเกษตรกรอาจจะแค่ปลูกเพื่ออย่างชีพ ใช่ค่ะ ปลูกแล้วก็ขายไปตามกลไกปกติ แต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่มาใช้ระบบการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์กาแฟอาราบิก้าคุณภาพสูง ซึ่งสิ่งนี้แหละที่กลายเป็นรากฐานสู่อิสรภาพทางการเงินของคนในชาติ ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบนะกาแฟระดับพรีเมียมในบริบทนี้เนี่ยมันทำงานคล้ายกับพวกทองคำสำรองหรือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยสำหรับเศรษฐกิจท้องถิ่นเลยหรือเปล่าครับอ๋อสิ่งที่น่าหลงไหลในเรื่องนี้ก็คือ มุมมองเรื่องทองคำสำรองที่คุณพูดถึงนี่แหละค่ะ มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับคือถ้าเรามองลึกลงไปในสภาวะเศรษฐกิจโลกนะคะที่พวกสกุลเงินกระดาษระหว่างประเทศมันมีความผันผวนสูงมาก อือฮึจริงครับที่แข็งแกร่งอุตสาหกรรมกาแฟเลยทำหน้าที่เป็นกันชนที่มั่นคงและยั่งยืนเพื่อปกป้องความมั่งคั่งของชุมชนจากความผันผวนทางการเงินโลกได้จริงๆค่ะโอ้โหอารมณ์เหมือนเปลี่ยนจากผู้ตั้งรับมาเป็นผู้ถือครองสินทรัพย์ที่โลกต้องการแทนเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากครับใช่เลยค่ะทีนี้พอเราเห็นภาพแล้วว่าความมั่งคั่งบนผิวดินเนี่ยช่วยสร้างฐานรากที่มั่นคงได้ยังไงแต่แค่กาแฟอย่างเดียวคงไม่พอที่จะยกระดับประเทศทั้งประเทศได้แน่ๆแหล่งทุนมหาศาลมันมาจากไหนเราคงต้องเจาะลึกลงไปใต้ดินกันแล้วล่ะครับเพราะว่าที่นั่นมีอำนาจแข็งหรือ hard power ซ่อนอยู่
ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นไฮไลท์อีกอย่าง ใต้ผืนดินของลาวคือแหล่งสะสมของแร่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากในตลาดพลังงานสีเขียวระดับโลกของปี 2026 นี้เลยนะคะ มันมีแร่ประเภทไหนบ้างครับที่ว่าสำคัญก็มีทั้งทองแดง ทองคำลิเธียมแล้วก็โคบาลต์ค่ะ ซึ่งพวกนี้เป็นแหล่งทุนมหาศาลสำหรับอุตสาหกรรมหนักเลย เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอเบรกตรงนี้และท้าทายแนวคิดนี้สักนิดหนึ่ง ได้ค่ะว่ามาเลย คือถ้าเราดูบทเรียนในอดีต ประเทศไหนก็ตามที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุมักจะเสียเปรียบ เพราะถูกกลุ่มทุนต่างชาติดึงทรัพยากรออกไปหมด ขุดไปแต่แร่ดิบๆทำไมการทำเหมืองรอบนี้มันถึงต่างออกไปล่ะครับ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญของลาวในรอบนี้คือ เขาตัดสินใจเลิกส่งออกแร่ดิบแล้วค่ะ อ้าวเลิกส่งออกแล้วเขาทำยังไงครับ เขาหันมาสร้างศูนย์กลางการแปรรูปภายในประเทศแทนค่ะ เพื่อเก็บรักษาห่วงโซ่คุณค่าหรือ value chain เอาไว้ภายในพรมแดนของตัวเอง อ๋อ คือดึงกระบวนการผลิตกลับมาไว้ที่ตัวเอง ถูกต้องค่ะ โคบอลต์และลิเธียมเนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางเศรษฐกิจโลกเลยนะคะ เพราะมันต้องใช้ในแบตเตอรี่และเทคโนโลยีสีเขียว การที่เขาเก็บห่วงโซ่คุณค่าไว้ จึงเป็นกลไกหลักของความมั่งคั่งใต้ดิน ที่ถูกนำมาใช้เพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศค่ะ เข้าใจแล้วครับ และผมเห็นในข้อมูลมีการพูดถึงการสกัดโลหะหายากด้วยความเย็นด้วย มันคืออะไรครับเนี่ย คือปกติเหมืองแร่จะใช้ความร้อนสูงมากใช่ไหมคะ แต่เทคโนโลยีการสกัดด้วยความเย็นเนี่ยมันประหยัดพลังงานกว่ามาก ลดมลพิษ แล้วก็ตอบโจทย์เทรนด์รักโลกด้วยค่ะ เป็นการทำเหมืองยุคใหม่ที่ล้ำหน้ามากว้าว เป็นการพลิกเกมอย่างแท้จริงเลยนะครับเนี่ย จุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ พอเราดูวิธีการเกษตรดั้งเดิมแบบไร่กาแฟ กับอุตสาหกรรมเหมืองแร่ไฮเทคสองอย่างนี้มันดูขนานกันแบบ ไม่น่าจะมาเจอกันได้เลย ๆ ใช่ค่ะ ดูเหมือนคนละโลกเลย แล้วประเทศลาวใช้อะไรในการเชื่อมสองขั้วนี้ ให้มันทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์ล่ะครับ คำตอบของเรื่องนี้ก็คือ โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและโลจิสติกส์ค่ะ มันเชื่อมกันยังไงครับ พระเอกของงานนี้คือพลังงานน้ำหรือไฮโดรพาวเวอร์ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เสมือนแบตเตอรี่ของประเทศเลย แบตเตอรี่ของประเทศเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ มันจ่ายพลังงานให้กับทั้งเหมืองแร่ที่ต้องใช้พลังงานสูงมากๆในการขุดเจาะ และในขณะเดียวกัน ก็ยังจ่ายพลังงานให้โรงงานแปรรูปกาแฟ ที่ต้องควบคุมอุณหภูมิอย่างละเอียดอ่อนด้วยค่ะ โอ้ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ พลังงานน้ำนี่ก็เปรียบเสมือนหัวใจเลยนะครับ ที่สูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะสองส่วนที่ทำหน้าที่ต่างกันสุดขั้ว เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ คืออวัยวะหนึ่งต้องการพลังงานดิบมหาศาลอย่างเหมืองแร่ ส่วนอีกอวัยวะหนึ่งคือโรงงานกาแฟที่ต้องการความละเอียดอ่อน แต่มันกลับทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อเลย ซึ่งหากเรานำเรื่องนี้ไปเชื่อมโยงกับภาพใหญ่นะคะ สิ่งนี้คือการเปลี่ยนผ่านเชิงพื้นที่แบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ยังไงเหรอครับ คือรายได้จากการทำเหมืองเนี่ยถูกนำมาสอดประสานเพื่อขยายเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงค่ะ เพื่อเชื่อมต่อเมืองหลวงอย่างเวียงจันทร์เข้ากับตลาดโลกเลย อ๋อ สร้างรถไฟเพื่อขนส่งสินค้า ใช่ค่ะ แต่ที่ล้ำไปกว่านั้นคือเขาใช้แพลตฟอร์มโลจิสติกดิจิทัลเข้ามาอุดช่องโหว่ด้วย แพลตฟอร์มดิจิตอลนี้มันมาช่วยตรงไหนครับเนี่ย มันช่วยเชื่อมไร่กาแฟบนภูเขาที่ห่างไกล เข้ากับเขตอุตสาหกรรมไฮเทคค่ะ คือจัดการข้อมูลการขนส่งทั้งกาแฟและชิ้นส่วนแร่ธาตุให้บริหารจัดการตารางเวลาบนรถไฟได้อย่างแม่นยำที่สุดค่ะ นำไปสู่ก้าวต่อไปที่สำคัญที่สุดแน่ๆ นั่นก็คือการวางตัวบนเวทีภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือไฮไลท์ของการเดินหมากบนกระดานโลกเลย คือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าทึ่งมากเลยนะที่ลาวสามารถรักษาสมดุลทางการเมืองไว้ได้ ทั้งที่มีมหาอำนาจหลายขั้วมากๆ ที่ต้องการทรัพยากรของพวกเขาทำได้ยังไงครับ เขาใช้สิ่งที่เราเรียกว่าสถานะผูกขาดในแร่ธาตุและเกษตรกรรมเนี่ยแหละค่ะ มาเป็นเครื่องมือ ผูกขาดเพื่อต่อรองเหรอครับ ใช่ค่ะ เขาใช้ความได้เปรียบตรงนี้เพื่อเจรจาเงื่อนไขการค้าที่เป็นประโยชน์สูงสุด โดยที่ไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยทางการเมืองเลย อารมณ์แบบว่าฉันมีของที่พวกเธอต้องการนะ ต้องทำตามเงื่อนไขฉัน ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเขาก็ใช้กลยุทธ์การกระจายคู่ค้าด้วยนะคะ เพื่อลดการพึ่งพามหาอำนาจเพื่อนบ้านเพียงประเทศเดียวค่ะ เป็นการบาลานซ์อำนาจที่ดีมาก คุณมีทรัพยากรที่ทั้งโลกต้องการ การผสมผสานอำนาจละมุนจากกาแฟหรูเข้ากับอำนาจแข็งจากชิ้นส่วนเทคโนโลยีระดับโลก มันทำให้ลาวกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับแผ่นดินได้อย่างแท้จริงค่ะ ฟังดูไร้ที่ติมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวครับ เรามามองในมุมของความท้าทายสู่อนาคตกันบ้าง การพุ่งทะยานทางเศรษฐกิจที่แรงขนาดนี้ ย่อมมาพร้อมกับความตึงเครียดภายในแน่ แน่นอนค่ะ
ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยน แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรครับ ผมขอท้วงติงนิดนึงนะ แม้ตัวเลขเศรษฐกิจจะสวยหรู แต่ลองคิดดูสิครับ การที่พื้นที่หนึ่งคุณต้องขุดเจาะหน้าดินอย่างรุนแรงเพื่อทำเหมืองอุตสาหกรรม ในขณะที่คุณก็ต้องพยายามรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินภูเขาไฟเพื่อปลูกกาแฟระดับโลก ความขัดแย้งเชิงพื้นที่ ใช่ครับ มันเป็นความขัดแย้งที่จัดการได้ยากมากในทางปฏิบัตินะครับลาวรับมือกับเรื่องนี้ยังไงครับ สิ่งนี้นำมาซึ่งคำถามที่สำคัญเลยค่ะว่า พวกเขาจะรักษาสมดุลนี้ไว้ได้นานแค่ไหน ซึ่งวิสัยทัศน์ระยะยาวที่ลาววางไว้ ก็คือการนำกำไรจากสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้ กลับมาลงทุนใหม่ค่ะ ลงทุนใหม่ในอะไรครับ ในระบบการศึกษาภายในประเทศ แล้วก็การพัฒนาบุคลากรด้านเทคนิคเฉพาะทางค่ะ เอ่อแต่ถ้าทรัพยากรหมดไปนะครับ สมมุติแร่โดนขุดจนหมด การลงทุนในทุนมนุษย์หรือการศึกษาในวัน มันจะตอบโจทย์ความเป็นอิสระในระยะยาวได้จริงเหรอครับ เพราะการสร้างคนมันใช้เวลานานมากเลยนะ นี่เป็นบททดสอบความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาเลยค่ะ มันคือการแข่งกับเวลา ถ้าเขาสามารถสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถขึ้นมา มารองรับอุตสาหกรรม ได้ทันก่อนที่ทรัพยากรจะร่อยหรอ พวกเขาก็จะสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองในระยะยาวค่ะ เป็นการเดิมพันที่สูงมาก แต่ก็เป็นทางออกที่ยั่งยืนที่สุดเลยนะครับ ใช่ค่ะ มันคือการมองข้ามช็อตไปสู่อนาคตจริงๆ ฟังมาถึงตรงนี้ผมว่าเราได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากเลยนะครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ สรุปก็คือกาแฟและแร่ธาตุเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่สินค้าส่งออกธรรมดามันมีความหมายมากกว่านั้น ใช่ครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอธิปไตยใหม่ ที่ประสานเอาความอดทนจากวิถีโบราณ เข้ากับนวัตกรรมยุคโลกอนาคตทำให้พื้นที่ที่เคยไร้ทางออกสู่ทะเล กลายเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกไปแล้ว และนี่ถือเป็นกรณีศึกษาที่ทรงพลังมากเลยนะคะสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำองค์กรหรือคนทำงานทั่วไป เอาไปประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้างครับ มันพิสูจน์ให้เห็นเลยค่ะว่า การสร้างจุดแข็งจากสิ่งที่แตกต่างกันสุดขั้วอย่างของกินที่หรูหราและเทคโนโลยีไฮเทคเนี่ยมันสามารถสร้างความได้เปรียบในการต่อรองระดับโลกได้จริงๆ ถ้าเราจัดวางกลยุทธ์ให้เป็น เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ และก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดสักนิดหนึ่งให้ทุกคนได้ลองไปใคร่ครวญกันต่อนะครับ ได้เลยค่ะ คือเมื่อประเทศที่กำลังพัฒนาสามารถพลิกโฉมตัวเองได้ด้วยการจับคู่สิ่งที่หาได้ทั่วไปอย่างการเกษตร เข้ากับเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างแบตเตอรี่ลิเธียม แบบนี้เนี่ยมันก็น่าคิดทบทวนดูนะครับว่าในโลกธุรกิจหรือในประเทศอื่นๆ รอบตัวเรา มันยังมีทรัพยากรดั้งเดิมอะไรอีกบ้าง ที่เพียงแค่รอคอยการจับคู่กับเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างถูกจังหวะ เพื่อปลดล็อกมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่ครับ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ